วันนี้พวกเราออกเดินทางกันแล้วค่ะ Goede reis gewenst, jullie ook. Have a good trip. ทริปนี้เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆที่เราวางแผนให้สามีโดยเฉพาะเขาแค่รู้ว่าจะบินไปภูเก็ตแต่ยังไม่รู้เลยค่ะว่าปลายทางจริงๆคือที่ไหนและจะไปเจออะไรบ้างพอถึงสนามบินปุ๊บเราก็ไม่รีบเข้าโรงแรมแต่ว่าขับรถต่อไปยังเขาหลักจุดหมายแรกคืออนุสรณ์สถานสึนามิที่นั่นมีทั้งเรือขนาดใหญ่ที่ถูกซัดเข้ามาบนบกแล้วก็ภาพเหตุการณ์อดีตจากปี 2004 เป็นช่วงเวลาที่สามีเงียบไปพักใหญ่เพราะว่าที่นี่คือสถานที่ที่เขาเคยมาครั้งสุดท้ายเมื่อตอนเกิดเหตุการณ์แล้วก็ต้องสูญเสียลุงหนึ่งในคนในครอบครัวค่ะครั้งนี้เขาได้กลับมายืนที่เดิมอีกครั้งได้ระลึกถึงความหลังได้ใช้เวลามองย้อนวันเก่าๆและทำให้เราซึ้งคือเขาบอกว่าขอบคุณนะที่พามาเป็นโมเมนต์เงียบๆแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกบรรยากาศหน้าหาดเขาหลักวันนี้แม้เมฆครึ้มแต่ไม่มีฝนอากาศเย็นสบายเดินเล่นชิลๆได้แบบไม่ร้อนได้บรรยากาศดีไปอีกแบบค่ะจากนั้นเราไปต่อกันที่อนุสรณ์สถานบ้านน้ำเค็มตั้งอยู่ริมทะเลพังงาสร้างขึ้นเพื่อรำลึกเหตุการณ์สึนามิปี 2004 โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมรูปคลื่นสูงและก็กำแพงจารึกชื่อผู้เสียชีวิตบรรยากาศสงบรายล้อมด้วยสวนและพระใหญ่ริมทะเลเหมาะแก่การรำลึกถึงและก็ใช้เวลานิ่งๆกับธรรมชาติ This is the wave of the tsunami. This is the memorial in the Khao Lak. And we're searching for my uncle Theo and the plate, but I cannot find only a general plate from the Dutch people who passed away during the tsunami 21 years ago. Is this symbolic, the wave? Can you imagine how big? I'm already 2 meters. It must be even more. เราสองคนใช้เวลาที่นั่นเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สึนามิกันสักพักจากนั้นเวลาที่รอคอยก็มาถึงคือมุ่งหน้าเช็คอินที่เสม็ดนางฉีค่ะ I am a happy man with a wife like you. And look the view. Look number one, the view. Look here. บอกเลยว่าเลือกที่พักที่นี่เนี่ยเพราะว่าอยากได้วิวที่อยู่ตรงหน้านี้เลยค่ะ After the stunning view of the location, look what we have here. What Vinny arranged. 6th anniversary. And then see if you walk to here, like another thing romantic. Come. I got something. Gonna be solid. เราสองคนชอบที่จะใช้เวลาทำกิจกรรมภายในโรงแรมเดินเล่นถ่ายรูปนั่งเงียบๆมองธรรมชาติดูทุกอย่างแบบเรียบง่ายลึกซึ้งมากค่ะแต่ที่แน่ๆเรื่องกินของเราก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะคะ Now here we are in the morning, raining day, beautiful view, but a beautiful breakfast. Today we make it a relaxed day. อ่าวพังงาความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่มีเกาะน้อยใหญ่กว่า100 เกาะรายล้อมน้ำทะเลสีมรกตตัดกับภูเขาหินปูนสุดอลังการจุดไฮไลท์ก็คือเขาตะปูหรือว่าเกาะเจมส์บอนด์ล่องเรือพายคายักลอดถ้ำเหมาะกับคนรักธรรมชาติช่างภาพหรือคู่รักที่อยากเก็บความทรงจำดีๆท่ามกลางวิวสุดอลังการแห่งอันดามันเช้านี้ฝนตกก็ได้บรรยากาศอีกแบบบอกเลยว่าฝนจะไม่ใช่อุปสรรคของเราสองคนแน่นอนในเมื่อตอนเช้าออกไปนั่งเรือยังไม่สะดวกเราก็ขับรถขึ้นไปณจุดชมวิวอ่าวตุหรีซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมพร้อมทั้งบินโดรนเพื่อเก็บภาพสวยงามที่เราประทับใจค่ะ
มื่อฝนหยุดตกฟ้าเปิดสว่างก็ไม่ต้องรออะไรแล้วค่ะไปท่าเรือกันเลยวันนี้เรามีนัดกับธรรมชาติที่สวยเกินบรรยายจุดหมายก็คือเขาตะปูเขาพิงกันแล้วก็ถ้ำลอดที่อ่าวพังงาตลอดเส้นทางล่องเรือเนี่ยสองข้างทางเต็มไปด้วยเกาะเล็กเกาะน้อยเรือค่อยๆผ่านภูเขาหินปูนสูงตะงานน้ำทะเลเนี่ยนิ่งสงบแล้วก็สะท้อนท้องฟ้าอย่างสวยงามเลยทีเดียวเขาตะปูหรือว่าที่หลายคนรู้จักกันในชื่อเกาะเจมส์บอนด์เป็นแท่งหินทรงสูงแปลกตากลางทะเลเคยใช้เป็นฉากในหนังทำให้กลายเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตระดับโลกใกล้กันก็คือเขาพิงกันภูเขาหินขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนกำลังเอ็นพิงกันอยู่อย่างสมดุลเป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์ได้อย่างน่าอัศจรรย์เราโชคดีค่ะวันนี้ที่ฟ้าโปร่งไม่มีฝนทำให้ได้ใช้เวลาดีๆท่ามกลางวิวสวยๆกับคนข้างๆแบบเต็มอิ่มเป็นวันที่เรียบง่ายแต่พิเศษมากจริงๆค่ะ Hello. Hello. Yeah, VIP people. Oh, how many months baby? 3 months. มีช่วงที่เราได้นั่งเรือคายักลอดถ้ำเข้าไปข้างในเงียบสนิทจนได้ยินเสียงแค่น้ำกระทบกับพายกับแสงที่ลอดเข้ามาตามโพรงถ้ำบรรยากาศเนี่ยทั้งสวยลึกลับแล้วก็รู้สึกใกล้ธรรมชาติแบบสุดๆค่ะเป็นประสบการณ์ที่ทั้งผ่อนคลายแล้วก็น่าประทับใจแบบไม่รู้ลืมเที่ยวมาทั้งวันขอดินเนอร์วิวอลังการอาหารหลากหลายเพราะว่าหิวมากพร้อมทั้งชมบรรยากาศยามเย็นดูพระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้าแค่นี้ก็เพอร์เฟกต์แล้วค่ะกับการปิดวันที่น่าจดจำของเราสองคนทริปนี้เราสองคนได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างเต็มที่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวได้พูดคุยกันมากขึ้นหัวเราะกับเรื่องเล็กๆระหว่างทางเดินชมวิวแล้วก็จับมือกันโดยไม่ต้องเร่งรีบทุกช่วงเวลาเนี่ยรู้สึกเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งเป็นการได้หยุดพักจากความวุ่นวายและหันมาใส่ใจกันมากขึ้นมองตาแล้วรู้สึกว่าแค่ได้อยู่ข้างๆกันแบบนี้ก็เพียงพอแล้วจริงๆ